อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีนะคะ มีคนสงสัยแล้วก็ถามฟ้าว่าผสมดินอย่างไรทำไมดินร่วนจังส่วนประกอบของดินปลูกที่ฟ้าผสมก็จะมีดินนะคะทุกคน1ส่วนนะคะปุ๋ยคอก1ส่วนแล้วก็ขุยมะพร้าว1ส่วนค่ะผสมให้เข้ากันนะคะดินที่เราผสมเราจะรู้ได้ยังไงว่าดินร่วนดีจับแล้วรู้สึกนุ่มนะคะซุยแล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะเห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมคะทุกคนผักจะงามนะคะทุกคนดินก็ต้องดีนะคะลองเอาไปทำดูนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ